นู่นด้วยตรงนี้ด้วยด้วยเราอยากว่ากัดเสร็จทำไปเลยแล้วผมได้เลยไปเมื่อวานได้มาเนี่ยไม่ได้มาใครน่ะเด็กชายกรฝนตกวันนี้โหยังสู้อีกนะฝนตกยังมาหิ้วกับข้าวอีกเหรอเก่งมากระวังอย่าให้มันโดนน้ำนะเดี๋ยวมันเน่านะ